สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาลองกินชีสของประเทศคอสตาริกาที่ประเทศคอสตาริกาเนี่ยเขาผลิตชีสกันเองหลากหลายชนิดมากเลยนะคะจ๋าเคยขึ้นไปเที่ยวบนภูเขาของประเทศคอสตาริกานะคะแล้วข้างบนภูเขาเนี่ยอากาศดีมากค่ะทุกคนแบบหายใจสดชื่นอากาศเย็นสบายและข้างบนนะคะมีการเลี้ยงวัวเยอะมากแล้วบนนั้นนะคะก็จะมีโรงงานนมวัวแล้วก็โรงงานทำชีสจ๋าก็เลยคิดว่าถ้าบนภูเขาอ่ะจะอากาศดีขนาดนั้นน้องวัวน้อยทั้งหลายต้องสุขภาพดีแน่ๆแล้วพวกชีสพวกนมก็จะต้องมีคุณภาพแน่ๆเลยค่ะแล้วชีสที่มีชื่อเสียงที่สุดของประเทศคอสตาริกาก็คือเจ้านี่เลยค่ะชีสปามิโตแต่ว่าก็มีอีกหลายชนิดที่เป็นชีสที่มีชื่อเสียงของที่นี่นะคะเดี๋ยวจ๋าจะมาลองชิมทีละชนิดดีกว่าค่ะนอกจากชีสทั้งหลายพวกนี้นะคะจ๋าก็ยังนี่เลยค่ะมีแผ่นแป้งตอร์ติญาเอาไว้กินกับพวกชีสนะคะแล้วก็นี่อีกเป็นแป้งตอร์ติญาแบบอบกรอบและนี่ค่ะเป็นแครกเกอร์ก็เอาไว้กินกับชีสเหมือนกันแล้วก็ยังมีผักสดด้วยนะคะโหชีสแต่ละอย่างคือน่ากินมากเลยค่ะทุกคนไปเดี๋ยวไปกินกันดีกว่าอ้อแล้วก่อนที่จะไปกินชีสกันนะคะจ๋าจะบอกทุกคนไว้ก่อนนะคะว่าจ๋าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านชีสและจ๋าไม่มีความรู้ด้านชีสเลยนะคะจ๋าแค่อยากจะกินแล้วก็ชอบที่จะกินค่ะจ๋าก็ไม่รู้ว่าจ๋าจะกินผิดกินถูกนะคะถ้าเกิดว่าจ๋ากินผิดวิธีหรือยังไงใครพอจะแนะนำจ๋าได้ว่าเฮ้ยชีสชนิดนี้ต้องกินแบบนั้นต้องกินแบบนี้นะสามารถคอมเมนต์บอกจ๋าได้นะคะแต่ว่าในคลิปนี้จ๋าก็จะกินมั่วๆสไตล์จ๋าไปนะคะแล้วตอนนี้จ๋าก็กำลังวอร์มเตาอบนะคะทุกคนดังนั้นระหว่างที่รอจ๋าจะมาแนะนำทุกคนว่าชีสชนิดไหนคือชีสที่มีชื่อเสียงของประเทศคอสตาริกาค่ะชีสชนิดแรกที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศคอสตาริกาก็คือทะเลนนี่เลยค่ะเจ้าชีสปามิโตชาวคอสตาริกันจะนิยมทานชีสชนิดนี้กันนะคะแล้วก็เขาจะทานเป็นของกินเล่นกันด้วยชีสชนิดต่อมาค่ะมันคือนี่เลยเจ้าชีสเทเรียลบาและชีสเทเรียลบาเนี่ยนะคะมันมาจากเขตเทเรียลบาจากจังหวัดคาตาโกประเทศคอสตาริกาค่ะต่อมาค่ะทิโกชีสจ๋าก็ไม่รู้นะคะว่าทิโกชีสคืออะไรจ๋าไม่ได้มีข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าชีสตัวนี้นะคะรู้แต่ว่าทิโกเนี่ยภาษาของคอสตาริกาที่เนี่ยแปลว่าผู้ชายชาวคอสตาริกันที่นี่นะคะเขาจะเรียกหนุ่มสาวผู้ชายก็จะเรียกว่าทิโกผู้หญิงก็จะถูกเรียกว่าทิก้าค่ะอันต่อมานี่เลยค่ะเจ้าริโกชีสแต่ว่าจะไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับริโกชีสนะคะรู้แต่ว่าน่าจะเอาไว้ละลายแล้วก็จิ้มกับพวกนาโชหรือว่าพวกตอร์ติญาอะไรแบบนี้กินค่ะแล้วก็มีชีสอีกประเภทหนึ่งที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงโด่งดังในประเทศคอสตาริกาเลยนะคะก็คือนี่เลยค่ะเจ้าชีสมอนเตริโกชีสมอนเตริโกเนี่ยนะคะจะเป็นซอฟต์ชีสทั่วไปค่ะที่สามารถใช้แทนมอสซาเรลล่าชีสได้แต่ว่าจ๋าก็ซื้อชีสมอสซาเรลล่ามาด้วยนะคะแล้วนอกจากนี้จ๋าก็ซื้อชีสมอสซาเรลล่าแบบไม่มีแลคโตสมาด้วยค่ะแล้วก็ยังมีนี่เลยเกาด้าชีสแล้วก็ชีสรสหัวหอมชีสสำหรับพิซซ่าเชดดาร์ชีสด้วยค่ะแล้วก็อีกอันนึงที่จ๋าซื้อมาก็คืออันนี้เลยน่าจะเป็นชีสที่เอาไว้ย่างนะคะตอนนี้เตาอบก็น่าจะพร้อมแล้วนะคะทุกคนไปค่ะไปลองกินชีสกันดีกว่าแล้วชีสชนิดแรกที่จ๋าอยากลองก็คือนี่เลยค่ะเจ้าชีสปามิโตชีสที่ดังที่สุดเลยนะคะชีสชนิดนี้ค่ะมันจะเป็นชีสแบบยืดจ๋าเคยเห็นในวิดีโอใน YouTube ที่เขาทำที่โรงงานนะคะเขาจะทำเป็นเส้นใหญ่ๆยืดแล้วก็มาม้วนให้มันเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ค่ะมาเปิดถุงกันดีกว่าเอาจริงๆนะคะทุกคนจะไม่รู้ว่าจะต้องกินยังไงกินวิธีไหนดังนั้นจะลองกินแบบสดๆก่อนเลยค่ะ
นี่ค่ะข้างในมันก็จะเป็นก้อนเนื้อมันวาวแบบนี้นะคะมาหั่นกันดีกว่าแชบเดี๋ยวขอชิ้นเล็กๆก่อนนี่ชีสชนิดนี้มันก็อร่อยนะคะทุกคนมันจะมีความหนึบเนื้อแน่นๆแต่ว่าจะมีรสชาติความเปรี้ยวนิดหน่อยค่ะแล้วก็มีกลิ่นหอมของนมมันหนึบเคี้ยวเพลินมากเลยค่ะนี่นะคะเดี๋ยวจ๋าเนี่ยจะเอาใส่เจ้าจานเล็กๆเนี่ยนะคะแล้วไปลองใส่ในเตาอบดูนี่ค่ะทุกคนจะให้ดูเนื้อนะคะนี่หนึบนี่นะคะจ๋าจะเอาใส่จานเดี๋ยวจะไปใส่เตาอบค่ะแต่ว่าจ๋าจะเอาชีสเทเรียลบ้าใส่ไปด้วยเลยดีกว่าอบพร้อมกันเลยดีกว่าดูค่ะว่ามันจะเป็นรสชาติยังไงชีสเทเรียลบ้าเนี่ยมันเป็นชีสท้องถิ่นของเมืองเทเรียลบ้าจากจังหวัดคาตาโกประเทศคอสตาริกานะคะเดี๋ยวขอแกะก่อนมันมีน้ำอยู่ข้างในด้วยอ่ะนี่ค่ะทุกคนเจ้าชีสเทเรียลบ้าเนื้อมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะหั่นใส่จานก่อนนะคะนี่ค่ะเทเรียลบ้าพร้อมใส่จานไปกับเจ้าปามิโตะเลยเตรียมอบค่ะและระหว่างที่รอชีสปามิโตะกับชีสเทเรียลบ้าอบอยู่นะคะจ๋าก็จะเอานี่เลยค่ะเจ้าชีสปาริเยโรเข้าไปอบเพิ่มนะคะจ๋าไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับชีสชนิดนี้นะคะแต่ว่าจ๋าเห็นรูปภาพเนี่ยเห็นเขาเอาไปใส่เตาย่างจ๋าคิดว่าน่าจะเป็นชีสเอาไว้สำหรับย่างไปค่ะไปลองย่างกันดูมันก็หอมกลิ่นชีสค่ะแล้วก็มันก็จะมีเหมือนสมุนไพรเครื่องเทศต่างๆอยู่ในนี้ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่าไปกันค่ะไปอบกันดีกว่าก่อนที่จะเอาชีสปาริเยโรเข้าเตาอบชีสปามิโตะกับชีสเทเรลบ้าก็สุกพอดีเลยค่ะเดี๋ยวขอเอา2อันนี้ออกมาก่อนแล้วก็เอาชีสปาริเยโรเข้าไปได้นี่ค่ะทุกคนชีสเทเรียลบาร์กับชีสปามิโตะได้แล้วนะคะชีสปามิโตะคือละลายเลยมาดูกันค่ะจะเป็นยังไงปามิโตะจะยืดไหมนี่เฮ้ยชีสปามิโตะยืดค่ะสรุปแล้วชีสปามิโตะอร่อยมากค่ะมันจะเหนียวหนึบหอมชีสคือคล้ายๆกับกินชีสมอสซาเรลล่าเลยค่ะมาค่ะต่อมาเรามาลองเทอเรียลบาร์ชีสกันนี่ค่ะนี่เนื้อข้างในเป็นแบบนี้นะคะมีความคล้ายเต้าหู้รสชาติของชีสเนี่ยจะมีความเค็มนิดๆนะคะแล้วก็หอมนมวัวด้วยแล้วเนื้อสัมผัสน่ะจะเหมือนกับเต้าหู้แข็งที่ชาวเอเชียกินเลยค่ะอีกคำหนึ่งเนื้อสัมผัสมันเด้งดึงมากเลยค่ะมีความเด้งดึงกว่าเต้าหู้นิดนึงแต่กินคำที่2รู้สึกว่ามันเค็มกว่าคำแรกนะคะสรุปแล้วจ๋าคิดว่าเจ้าชีสเทเรลบ้าอร่อยผ่านค่ะแล้วตอนนี้จ๋าก็อยากลองเกาดาชีสนี่ค่ะชีสเกาด้าเนื้อมันก็จะเป็นสีเหลืองส้มแบบนี้แล้วก็มีสมุนไพรอะไรไม่รู้ข้างในเต็มเลยหอมอันนี้ค่ะกลิ่นเครื่องเทศแรงมากอันนี้กินยังไงดีลองกินดิบๆดีกว่าแต่ว่ากินกับไอ้นี่ดีกว่าค่ะแครกเกอร์มาแกะแครกเกอร์กันจ๋าจะหั่นมันเป็นชิ้นนะคะขอชิ้นเล็กๆก่อนนี่ค่ะน่ากินไหมกลิ่นแครกเกอร์เนี่ยมันกลบกลิ่นชีสหมดเลยค่ะจ๋าเลยไม่รู้ว่ากลิ่นชีสมันเป็นยังไงแต่ว่าสิ่งที่จ๋าสัมผัสได้เมื่อกี้ก็คือมันมีความเปรี้ยวแล้วก็ความเค็มนะคะมาลองชีสเพียวๆดีกว่านี่ค่ะเกาได้ชีสเพียวๆหนึบ
กลิ่นคล้ายๆอะไรรู้ไหมกลิ่นคล้ายๆแหนมอะชีสเกาด้าอันนี้นะคะ เปรี้ยวมากค่ะ ออกแนวเปรี้ยวและเค็มจะมีความรู้สึกว่าเหมือนกินแหนมของประเทศไทยอยู่เลยค่ะ รสชาติคือเหมือนกันมากต่างกันแค่เปลี่ยนจากเนื้อหมูเป็นชีสนะคะ แล้วตอนนี้ชีสย่างที่อยู่ในเตาอบก็เสร็จแล้วนะคะหอมสมุนไพรมากเลยค่ะเดี๋ยวจิ้มให้ดูใกล้ๆอุ้ยมันไม่หนึบนะคะ นี่จะเป็นชิ้นแบบนี้ ไม่รู้จะพูดยังไงแต่เนื้อสัมผัสมันจะคล้ายๆกับชีสมอสซาเรลล่าผสมกับเต้าหู้มันจะมีความเด้งๆหนึบๆแล้วก็มีความเหนียวอยู่ด้วยแล้วก็หอมกลิ่นสมุนไพรเด่นชัดมากเลยค่ะโดยรวมแล้วคืออร่อยมาค่ะทุกคนต่อมาจะลองเจ้าชีส3ชนิดนี้เลยก็มีชีสมอสซาเรลล่าธรรมดานะคะแล้วก็มีชีสมอนเตริโกชื่อดังของที่นี่ที่สามารถใช้แทนมอสซาเรลล่าได้แล้วก็นี่เลยค่ะมอสซาเรลล่าชีสแบบไม่มีแลคโตสนะคะแล้วบริษัทที่ผลิตชีสที่มีชื่อเสียงในประเทศคอสตาริกาที่เป็นบริษัทใหญ่2บริษัทก็คือนี่เลยค่ะ Monteverde แล้วก็อันนี้เลย Dos Pinos จะลอง3อันนี้นะคะจะเอาเข้าไปอบพร้อมกันเลยมาดูว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะเอาใส่นี่แผ่นตอร์ติญ่าไปอบดีกว่าค่ะและแล้วชีส3ชนิดของจ๋าก็เสร็จแล้วนะคะไปเอาออกมาจากเตากันดีกว่าค่ะโอ้นี่ค่ะทุกคนสวยงามนี่ค่ะมอสซาเรลล่าธรรมดามันก็จะมีไขมันเยอะกว่าเพื่อนเลยอันนี้เป็นมอนเตเวเดแล้วก็อันนี้มอสซาเรลล่าแบบฟรีแลคโตสนี่ค่ะมอสซาเรลล่าแบบธรรมดายืดต่อมาอันนี้ค่ะมอนเตริโกอันนี้ก็ยืดและนี่มอสซาเรลล่าแบบฟรีแลคโตสค่ะก็คือไม่มีแลคโตสนั่นเองนะคะคนที่แพ้นมกินแล้วไม่ปวดท้องคนที่แพ้แลคโตสกินแล้วไม่ปวดท้องนะคะเดี๋ยวขอชิมชีสเพียวๆก่อนนะคะอันนี้คือมอสซาเรลล่าแบบไม่มีแลคโตสรสชาติก็เหมือนมอสซาเรลล่าทั่วไปนะคะมีความเปรี้ยวนิดหน่อยต่อมาค่ะมอสซาเรลล่าธรรมดานะคะใช้ได้เลยอร่อยค่ะมาค่ะถึงคิวพระเอกของเราชีสมอนเตเวเดของประเทศคอสตาริกานะคะชีส3อันนี้รสชาติมันไม่ได้แตกต่างกันมากเลยค่ะสำหรับความรู้สึกส่วนตัวของจ๋านะคะจ๋าคิดว่าไอตัวมอนเตเวเดเนี่ยมันนิ่มกว่า2ตัวนะคะมันนิ่มกว่าเจ้ามอสซาเรลล่าทั่วไปแล้วก็มอสซาเรลล่าที่ไม่มีแลคโตสค่ะตอนนี้จ๋ารู้สึกว่ากินชีสเพียวๆแล้วมันเลี่ยนแล้วนะคะดังนั้นจ๋าจะหาผักใส่นิดนึงนี่ค่ะจ๋าก็เตรียมผักไว้แล้วนะคะมาใส่อันนี้ก่อนเราจะใส่หอมแดงแช่เย็นนะคะแล้วก็มะเขือเทศสีเหลืองใส่สีแดงด้วยน่ารักดีเสร็จแล้วใส่แครอทนิดนึงผักชีด้วยมีความใส่พาสลีย์ไปอีกนี่ตอร์ติญ่าชีสค่ะแล้วก็มีผักต่างๆกินแบบนี้ดีกว่าสดชื่นและอันนี้คือมอสซาเรลล่าชีสใส่ใบพาสลีย์สดนะคะอร่อยค่ะแต่ว่าตอนนี้ไม่ยืดแล้วเพราะว่ามันเย็นแล้วขี้เกียจเอาไปอบอีกเดี๋ยวกินชีสชนิดอื่นเลยดีกว่าค่ะต่อมาจะลองชีส2ชนิดนี้ค่ะก็มีนี่เลยค่ะเชดดาร์ชีสแล้วก็นี่ริโก้ชีสของประเทศคอสตาริกานะคะ
ชีส2ชนิดนี้มันจะกินคล้ายๆกันเลยค่ะเดี๋ยวจ๋าจะเอา2ชนิดเนี้ยไปใส่ในถ้วยเล็กๆแล้วก็ใส่เตาอบแล้วเราก็จะเอามาจิ้มแผ่นตอร์ติญ่าอบกรอบกินนะคะหรือว่าถ้าใครมีแผ่นนาโชก็เอานาโชมาจิ้มก็ได้นะคะหรือว่าอะไรก็ได้แล้วแต่สะดวกเลยไปกันดีกว่าไปอบกันเชดดาร์ชีสทั่วไปนะคะจ๋าจะเอาเชดดาร์ชีสทั่วไปใส่ถ้วยนี้ค่ะนี่พอแล้วประมาณนี้อันต่อมาริโก้ชีสของประเทศคอสตาริกานี่เอาใส่ถ้วยนี้นะคะชีส2ชนิดนี้คือสีไม่เหมือนกันนะคะนี่เชดดาร์จะสีส้มเข้มกว่าแล้วก็นี่มอนเตริโกจะสีอ่อนกว่าค่ะไปอบกันดีกว่าตอนนี้เตาอบก็เรียกแล้วนะคะไปดูกันนี่ค่ะทุกคนอันนี้คือเชดดาร์ชีสนะคะละลายแล้วสีเข้มได้ใจมากว้ายแล้วอันต่อมานี่ค่ะริโก้ชีสค่ะมาลองกินกันดีกว่านี่ค่ะเดี๋ยวจ๋าจะจิ้มแผ่นตอร์ติญ่านะคะมาค่ะมาลองริโก้ชีสกันอุ้ยมันยืดอุ้ยยืดร้อนความจริงแล้วเนี่ยริโก้ชีสมันเหมือนกับมอสซาเรลล่าชีสเลยค่ะจ๋าเข้าใจผิดไปเองจ๋าคิดว่ามันกินเหมือนกับเชดดาร์ชีสที่ว่าเราจะเอาแผ่นนาโชหรือว่าตอร์ติญ่าอบกรอบแล้วก็ไปจิ้มกินนะคะความจริงมันไม่ใช่มันยืดมากเลยอะมาค่ะมากินเชดดาร์ชีสกันดีกว่านี่ขออีกทีเชดดาร์ชีสคือกลิ่นหอมกลิ่นแรงมากเลยค่ะคือดีอ่ะอร่อยเชดดาร์ชีสจะมีกลิ่นที่ค่อนข้างแรงแล้วก็เข้มข้นกว่านะคะคือหอมแล้วก็อร่อยค่ะแล้วเนี่ยค่ะริโก้ชีสก็อร่อยนะคะมันจะยืดความจริงแล้วคือมันคล้ายกับมอสซาเรลล่าชีสมากเลยค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะจ๋าอาจจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านชีสค่ะดังนั้นจ๋าก็เลยค่อนข้างแยกรสไม่ค่อยได้เยอะมากว่ามันจะต่างกันมากแค่ไหนเท่าที่จ๋ากินหลายๆอันมาคือรสชาติมันก็จะคล้ายๆกันนะคะต่อมาค่ะทุกคนจ๋าก็จะลอง2อันนี้เลยนี่เลยค่ะทิโก้ชีสของประเทศคอสตาริกาและนี่ชีสแผ่นรสหัวหอมหัวใหญ่นั่นเองนะคะมันจะอร่อยไหมเนี่ยมาลองกันดีกว่าตอนนี้จ๋ากำลังคิดอยู่นะคะว่าจะกินยังไงดีเอาทิโก้ชีสก่อนละกันจ๋าไม่รู้ว่าทิโก้ชีสกินยังไงอะค่ะเดี๋ยวจะลองกินสดๆละกันนี่ค่ะแกะแล้วมันมาเป็นแผ่นแบบนี้นะคะนี่ขอกินสดก่อนทิโก้ชีสอร่อยค่ะทุกคนรสชาติมันไม่เค็มมากแทบจะไม่เค็มเลยเค็มนิดๆแล้วเนื้อสัมผัสมันก็จะหนึบๆค่ะอร่อยดีและแล้วก็ถึงคิวของชีสหัวหอมแกะเลยดีกว่านี่ค่ะชีสหัวหอมก็จะมาเป็นแผ่นแบบนี้นะคะทุกคนนี่สีเป็นแบบนี้ค่ะก็จะมีจุดสีเขียวๆเล็กๆอยู่ข้างในด้วยนะคะเหมือนจะมีผักหรือว่าสมุนไพรอยู่ข้างในแกะกันดีกว่าได้ชิ้นเล็กมาลองอันนี้มันเป็นชีสที่มีกลิ่นของหัวหอมชัดมากเลยค่ะกลิ่นหัวหอมแรงมากแต่ว่าสำหรับคนที่ชอบกินหัวหอมมันก็คืออร่อยนะคะแล้วเนื้อสัมผัสมันนิ่มมากเลยค่ะเนียนนิ่มแล้วก็ละลายในปากเลยค่ะจ๋าคิดว่าถ้าเอาอันเนี้ยไปใส่กับขนมปังแฮมชีสจะอร่อยนะและแล้วก็ถึงคิวของชีสถุงสุดท้ายที่จ๋าจะลองค่ะนี่เลยค่ะชีสสำหรับพิซซ่าแต่ว่าจ๋าไม่มีพิซซ่า
จ๋าเลยจะใช้อันนี้แทนนะคะขนมปังรสพิซซ่าค่ะแล้วเราก็จะโรยชีสลงไปแบบนี้นะคะชีสเน้นๆค่ะนี่ตอนนี้เตาอบก็ส่งเสียงเรียกแล้วนะคะขนมปังกับชีสพิซซ่าของจ๋าเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวขอตัวไปเอามันออกมาก่อนนะคะนี่ค่ะชีสพิซซ่าเยิ้มๆละลายน่ากินมากจะกินแล้วนะคะหุยยืดนี่นี่ค่ะชีสเน้นๆเจ้าชีสสำหรับพิซซ่าอันนี้ก็คือรสชาติก็คืออร่อยแบบทั่วไปนะคะไม่ได้อร่อยแบบว่าแตกต่างจากประเทศอื่นหรือว่าชีสชนิดอื่นยี่ห้ออื่นเลยค่ะก็คือโอเคดีค่ะและแล้วการรีวิวชีสที่ประเทศคอสตาริกาของจ๋าก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับจ๋านะคะชีสบางชนิดที่กินเข้าไปคือรสชาติและเนื้อสัมผัสไม่ได้ต่างกันมากเลยค่ะอย่างเช่นชีสมอนเตริโกแล้วก็มีริโกชีสแล้วก็มีมอสซาเรลล่า3อย่างนี้คือคล้ายกันมากเลยค่ะชีสที่รสชาติเด่นๆจริงๆสำหรับจ๋าก็คือเกาด้าชีสค่ะเกาด้าชีสนี่คือจะกลิ่นแรงมากที่อันที่จ๋าบอกว่ารสชาติเกือบคล้ายแหนมของประเทศไทยอะค่ะมันจะมีความทั้งเปรี้ยวทั้งเค็มแล้วก็มีความหอมกลิ่นสมุนไพรค่อนข้างแรงค่ะและอันต่อมาก็คือชีสรสหัวหอมนะคะอันนั้นเนื้อสัมผัสจะไม่เหมือนชีสชนิดอื่นเลยชีสแผ่นรสหัวหอมมันจะเนื้อชีสมันจะละลายในปากเลยอะค่ะแล้วก็กลิ่นหัวหอมมันจะหอมแล้วก็กลิ่นแรงมากแต่คืออร่อยนะคะถ้าเอาไปใส่กับขนมปังแฮมชีสนี่คือเลิศหวังว่าทุกคนจะสนุกกับการทดลองกินชีสในคลิปนี้ของจ๋ากันนะคะคลิปเนี้ยอาจจะไม่ได้ความรู้อะไรมากมายเพราะว่าเอาจริงๆจ๋าไม่ได้มีความรู้เรื่องชีสเลยค่ะแค่อยากจะลองแค่อยากจะสนุกสนานดูซิว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงมันจะแบบแตกต่างกันมากไหมมันจะอร่อยไหมหรือยังไงนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือจ๋าจะได้แชร์ความรู้ให้เพื่อนๆทุกคนด้วยค่ะว่าในประเทศเนี้ยเขาผลิตชีสเองนะแล้วก็มีชีสประเภทไหนบ้างมีอะไรบ้างที่เขาผลิตเองและมีชนิดไหนที่มีชื่อเสียงบ้างสำหรับจ๋าแล้วนะคะโดยรวมคือชีสของประเทศคอสตาริกาเนี่ยอร่อยแล้วก็มีคุณภาพมากเลยค่ะแล้วจ๋าไม่ผิดหวังเลยกับไอ้เจ้าชีสปามิโตะนะคะชีสปามิโตะที่คนที่เนี่ยชอบกินกันคือมันอร่อยจริงๆจ๋าแบบชอบมากติดใจยังไงวันนี้จ๋าก็ขอปิดคลิปตรงนี้ก่อนนะคะทุกคนยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ติดตามรับชมช่องของจ๋านะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้จ๋ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์ให้จ๋าด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้ามาดูว่าจ๋าจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนไปทำอะไรในประเทศคอสตาริกาวันนี้จ๋าต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย